แบบนี้อุ้ย โอ้ยดำปื้ดเลยไอ้กิน อุ้ยเอาซีจงมาเอาซีทำงานแล้วครับปลามันกินด้วยนะฮะตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ ไม่เงยลงไปติดขายเปล่าวะ อยู่เฉยแป๊บนึงโหดูท่าโหดนะฮะกระตูบยังโดนมาดูปลาหน่อยสำหรับตัวเมื่อกี้ว้าวไซส์นะฮะเดี๋ยว ไปลูกแต่นี้ไม่นับ นี่นะครับผมไอเป็นดำเกิดหมายปลาแบบนี้ครับต่อมาดูว่าตามทางของยากเวลาเล่นก็ตีจิบใกล้ๆจิบเลยอะไรไม่อยากมันแต่ก็ต้องปิดเบรกที่หน้าถึงจะคว่ำเลยนะฮะก็ร่วงเรือไม่คิดว่ามันจะกระชากกันอย่างนี้นั่งลงเนี่ยพี่ สวยงามนะครับตัวนี้น่าจะ5 กว่าได้นะครับ LC G อะไรครับ ทีถูก G2 สวยเลยสวยเลย